สวัสดีครับเต๋อลิ่งจ่าจื้อ的朋友们大家好我是มาโคเซียวมาเกิร์我叫เจฟซัตเตอร์โรเจฟฟูขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่ให้ความรักแล้วก็การสนับสนุนที่ดีตลอดมาครับครับผมจริงพวกเราดีใจมากนะที่จะได้เจอกับทุกคนผ่านหนังสือเล่มดีนะยังไงก็ฝากนิตยสารของพวกเราด้วยนะครับผมเจอกันได้ในเต๋อลิ่งครับผมรับฝากเจอกันได้จำได้ว่ามีคนส่งเข้ามาในกลุ่มแชทที่เป็นแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบเกี่ยวกับมาเฟียอะไรเงี้ยซึ่งเราจริงเราชอบดูหนังพวกพีกี้ไบลเดอร์หรือว่าหนังแบบที่เป็นมาเฟียอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยติดตามไปหานิยายมาอ่านด้วยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจก็เลยแบบเข้าไปตัดสินใจเข้าไปแคสก็สำหรับผมนะครับเริ่มจากการที่ผมไปเรียนร้องเพลงกับพี่สาวจริงๆพี่สาวเนี่ยไปเรียนส่วนผมเนี่ยไปนั่งรอแล้วทีนี้พี่ผมเนี่ยก็ถ่ายผมลงสตอรี่และหลังจากนั้นเขาว่าแท็กครูที่สอนร้องเพลงด้วยแล้วครูที่สอนร้องเพลงก็รีสตอรี่ไปและทีนี้พี่ปอนก็ไปเห็นสตอรี่แล้วก็เลยเรียกผมมาครับเพื่อเป็นแบบโชคชะตามากๆเลยผมลิขิตDestiny ก็ขอบคุณโชคชะตาครับผมครับโอ้มันจริงๆมันเป็นซีรีส์แบบฟูลสเกลเป็นเรื่องแรกของเจฟเลยจริงๆแบบทุกๆซีนที่เข้าไปรู้สึกว่ามันแบบอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำหมดเลยแล้วก็แต่จะมีซีนบางซีนที่รู้สึกว่าแบบอย่างซีนบู๊ที่ได้เห็นใน EP สุดท้ายอะไรเงี้ยซึ่งเป็นซีนที่เราถ่ายเป็นซีนแรกเลยของเรื่องแล้วก็มีความยากในการที่เราต้องจำตัวของแบบคิวทั้งอย่างทุกอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เสียวเจ็บด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็เจ็บจริงๆเจ็บในทุกซีนบู๊ที่เข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจที่เราแบบได้เล่นซีนบู๊ครั้งแรกแล้วก็ทำมันได้เรารู้สึกว่ามันทำได้ออกได้ดีตอนนั้นผมก็อยู่ดูด้วยใช่ใช่ก็ตอนเวลาเข้าด้วยกันใช่จริงๆนั่นเป็นซีนแรกของผมเหมือนกันครับก็คือไปนั่งเล่นเกมนั่นแหละแล้วก็ย้อมผมใช่แล้วก็ย้อมผมและนี่ก็เป็นแบบเรื่องแรกของผมเลยคือตอนเข้าไปอ่ะซีนแรกซีนเดียวกับพี่เจฟตอนนั้นผมแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆคือไม่เคยอยู่ต่อหน้ากล้องแล้วก็ต่อหน้าคนที่เยอะขนาดนี้มาก่อนมันเป็นซีนเล่นเกมใช่ไหมแล้วก็มีทีมงานเยอะแยะเลยตอนนั้นคือรู้สึกประหม่ามากแต่ว่าก็ได้แบบพี่ปอนได้ผู้หญิงมาช่วยไว้ช่วยไว้มันประสบปัญหามันเป็นสิ่งที่แบบน่าจดจำคือผมชอบความท้าทายนะครับผมก็เลยแบบจดจำสิ่งแบบนั้นตลอดครับอยากให้แอคน้อยลงหน่อยแต่บางคนจริงอยากบอกอะไรเหรออยากบอกให้คิมแบบ enjoy กับดนตรีบ้างอะไรบ้าง enjoy ชีวิตบ้างอย่าเครียดเกินก็อยากจะบอกกับปอร์เช่นะครับว่าสู้ๆครับผมนั่นเองอ๋อเลยแล้วแหละคือตัวเขาเองนะครับคิดว่าแบบเขาเป็นคนโชคร้ายใช่ก็คือเราต้องคิดใหม่แบบเราต้องคิดว่าเราโชคดีจริงเราต้องคิดว่าเราแบบสิ่งดีๆเข้ามาเพราะถ้าเราคิดปุ๊บสิ่งดีก็จะเข้ามาจริงๆใช่มันเป็นความคิดที่แบบว่ามันสามารถปุ๊บเข้ามาในชีวิตคือตอบทุกที่จะไม่เหมือนกันเพราะว่าชอบหลายซีนมากสำหรับในคลิปนี้จะเลือกเป็นซีนที่พี่ต๋องก็คือแทนคุณกับอาร์มแบบเล่นในรถตรงนั้นนะตอนซีนสุดท้ายและที่แย่งกันแล้วก็กดเราก็เลยแบบระเบิดออกมาตอนนั้นมันหามากลองไปดูนะจริงเด็ดซีนไหนนะพี่เจฟซีนสุดท้ายไงที่เขาแย่งเล่นคอนโทรลเลอร์กันแล้วก็กดปุ๊บว่าระเบิดตุ้มต่อไปที่บ้านไม่เป็นไรตัดไปผมชอบซีนที่ผมนั่งร้องไห้อยู่มุมห้องแล้วก็ฟังเพลงแค่เธออันนั้น
นั้นเป็นซีนที่ผมประทับใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ฟังเพลงของพี่เจฟแล้วมันเพราะมากนี่เพราะจริงๆฟังแล้วแบบมันทำให้ผมแบบ เข้าบทได้ เข้าบทได้มันมีมูดครับผมแล้วก็โรงแรมสวยมากครับก็คือทุกครั้งที่ไปคือรู้สึกได้เลยว่าแบบวิ่งเรามาเที่ยว ไม่ได้มาถ่าย เราก็เลยมีความสุขกับการถ่ายทำตลอดเพราะเราแบบทุกอย่างมันสวยอะ จำได้ว่าเจอบาร์โค้ดเจมเห็นบาร์โค้ดก่อนตอนคณะบริษัทเขากำลังขับรถผ่านเลยเด็กคนหนึ่งลงมาจากรถแล้วผมยาวมากเป็นอีกสีดำรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมาแคสหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามีออร่าอะไรบางอย่าง ใส่เสื้อสีอะไร จำได้ว่าใส่ชุดนักเรียน ไม่ อ๋อไม่ใช่ ใส่เสื้อสีเขียว ใส่เสื้อสีเขียว ให้เจฟใส่เสื้อสีดำนี่ จำได้ ใส่มีแบบเสื้อทับสีดำข้างในก็เป็นสีดำนี่ก็ขาวแล้วก็มีแว่นกันแดดอยู่ แล้วก็ไม่คาดผม ใช่เป็นไงดีเทลอ่ะการเล่นทุกอย่างครับผมตอนนั้นก็คือเราเจอกันในแบบคือพี่เจฟมาออดิชั่นมาร่วมออดิชั่นกับผมก็คือมาแคสให้ผม คือมาช่วยดูมากกว่า ช่วยแล้วผมก็ขึ้นไปแคสแล้วแบบตื่นเต้นมากแล้วคือเห็นพี่เจฟอะแล้วผมรู้สึกแบบพี่เจฟเขามีอะไรบางอย่างคือแบบคือเขาเก่ง เขามีพลัง เขามีพลังเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเขาเล่นกีตาร์ร้องเพลงออกมาผมก็คิดว่าแบบคนนี้ของจริง เฮ้ย ของจริง ไม่ต้องมี ผมว่าอายุผมมันไม่ได้ตามแบบตัวเลขเลย ผมรู้สึกว่าเราคุยกันได้แบบ มันไม่มีการเรื่องอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย ใช่ครับ เพลงก็ฟังเหมือนกันเล่นเกมก็เกม ใช่เพราะว่าเราชอบอะไรคล้ายๆกัน มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้มีตกน้ำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมยังเป็นเด็กตลอดเวลา อายุเท่าไหร่ 17 เด็กกว่าผมนี่นะ แล้วรุ่นพี่เก้อ คณะตอนนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมอยากเรียนอะไร แต่ผมเคยอยากเข้าคณะแพทย์นะครับ แต่ว่าลงเลิกความคิดไปเพราะว่าเรียนไม่ทันครับพี่เจฟเคยปรึกษาเหมือนจะไม่เคยปรึกษาในเรื่องการเรียน ไม่เชิงแค่เชิงว่าคือเคยคุยกันมากกว่า ว่าน้องอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจำได้ที่พูดตอนนั้นไปก็คือแค่บอกว่าแฮปปี้กับอะไรก็ทำมันนั้นเลยนี่จอยอะไรก็ทำมัน แต่ผมเอนจอยทุกอย่าง ก็ทำทุกอย่าง อ้าว จริงๆอยากทำหลายอย่างมันมีหลายอย่างที่เราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างงานเพลงเองงานแสดงผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเหมาะแล้วก็แค่เราไปต่อจากตรงนี้อะไรเงี้ยก็จะมีหลายอย่างเรื่องร้องเพลงงานแสดงงานโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าอยากทำในตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ expand มันไปแบบมีทัวร์ของตัวเองหรือว่าอยากจะไปเล่นโชว์ที่มันแบบอยากคิดโชว์ที่มันแบบเจ๋งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยในทุกๆครั้งที่ไปโชว์ สุดยอดผมก็จริงๆตอนนี้ก็มีการแสดงแล้วก็ร้องเพลงใช่ไหมคือผมก็อยากไปทั้งสองอย่างครับแล้วก็อาจจะมีแบบอะไรบางอย่างเข้ามาเสริมแบบเต้นอะไรเงี้ยอยู่ในโช ดี ว์ มากดีมากดีเต้นไปด้วยร้องไปด้วยอ๋อ อะไรวะ ไม่แล้วก็จริงๆอยากเป็นแบบคล้ายๆพี่เจฟก็ไม่ ทำเบอร์ทัวร์ เพราะพี่เจฟไม่ใช่วัวถั่วแต่แบบเป็นแบบทำเพลงอ่ะ อ๋อเบอร์เซอร์ อยากลองดูเพราะว่าผมว่าเพลงอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบลึกซึ้งเป็นอะไรที่แบบเข้าถึงยากแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำยากมันต้องเป็นคนที่แบบมีอารมณ์ทางด้านนี้จริงๆซึ่งผมว่าอยากลองดู เชื่อคิดว่าพอคนทำได้นะจริงอยากเรียนมานานแล้วโหลดแอปภาษาจีนมาในเครื่องเต็มไปหมดเลยแต่ยังไม่มีเวลาเลยรู้แค่แบบบางคำอะไรเงี้ยจริงๆเพราะว่าชอบดูหนังจีนตั้งแต่วันหนึ่งชอบดูแบบเยอะมากแล้วก็ดูซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบภาษาจีนถ้าได้พูดเพราะจริงๆแกมาง่ายแต่ว่าคือที่จำคือต้องจำแบบคำจำตัวอักษรอะไรเงี้ยที่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะก็เลยแบบอยากจะเรียนอยู่ตลอดถ้ามีเวลาว่างคงจะแบบกลับมานั่งเรียนในแอปมือถืออะไรเงี้ย ก็อยากพูดครับก็ถามที่ในกองตลอดเวลาว่าแบบคำนี้พูดยังไง
แบบอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำที่แบบยากมาก แล้วคือผมพยายามหาใน YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็คือแบบฝึกพยายามฝึก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบยากเพราะว่าภาษาจีนอ่ะมันจะมีตัวอักษรต่างๆที่ว่ามันจะเป็นเฉพาะ 3,000 ตัว ใช่ ใช่ แล้วคือมันจำต้องใช้เวลาจำครับ ครับ ก็ชอบกินซาลาเปาครับไส้หมูเพราะว่าอร่อยมากแล้วก็แบบคือมันจะมีความมันๆอ่ะ แล้วรู้สึกว่ามันความง่ายที่แบบหยิบกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วมันจะมีแบบมีความแบบมีกระดาษรองอยู่ข้างล่าง แล้วทำไม แล้ว ก ก็ ระดาษ รองออก อ๋อมันเป็นความสุขเล็กๆใช่ไหม ไม่แล้วมันเป็นกลิ่นกระดาษ อ่า อร่อยกิน กระดาษ กินกระดาษ ชอบความที่แบบบาร์โค้ดไม่คิดไม่มีอีโก้ไม่มีตัวตนเยอะแบบรู้สึกว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นแบบคลิปสัมภาษณ์กันเลยแล้วพี่มายเขาบอกว่าเราให้ทุกคนลองหลับตาแล้วก็คิดภาพซีนในหัวพี่มายพูดใช่ป่ะแล้วทุกคนก็แบบอะไรของพี่มายแล้วก็ทำหน้าเฮ้ยพี่มายเอาแล้วมูพี่มายใหม่แล้วแต่บาร์โค้ดก็คือหลับตา รู้สึกว่ามันแบบมันน่ารักอะมันมีความแบบเป็นธรรมชาติอะ หลับก็อ้าวแต่เขาบอกให้หลับตาผมก็ต้องหลับเลย เออ ผมชอบความ perfectionist ของพี่เจฟครับคือเขาเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เขาเก่ง เฮ้ย จริงคือไม่ว่าแบบคือการร้องเพลงของพี่เจฟอะมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆแล้วคือผมอยากร้องให้ได้แบบพี่เจฟแบบเสียงสูงปิ้ว จริงๆหรือแม้กระทั่งแบบการเล่นกีตาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเห็นพี่เจฟแล้วเขาแบบคือการทำเพลงของเขาอะมันมีความแบบสุดอะมันสุดในบางอย่างอะผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอารมณ์บางอย่างครับ อยากลองไปเรียนบาร์โค้ดดูว่าแบบ มันจะโหดแค่ไหน มันจะโหดหรอเพราะว่าคนเขาเป็นคนโหดอยู่แล้วไงเราอยากรู้ว่าแบบในสมมติคืออยากได้เก็บไว้แบบความเป็นแบบเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้ว่าแบบเด็กอายุ18อะไรเงี้ยเขาเรียนม.6 กันแล้วมันเป็นวัยแบบประมาณไหนเพราะว่ามันนานมาก ประมาณแบบ9 ปีแล้วอยากรู้กลับไปว่ามันเป็นแบบฟีลลิ่งไหนแล้วบาร์โค้ดอยู่ในสังคมแบบไหนแล้วก็ใช้ชีวิตในตอนเรียน ส่วนผมอยากร้องเพลงทุกเพลงบนโลกที่มี เพราะว่าพี่เจฟเนี่ยร้องได้ทุกเพลง ผมก็เลยอยากร้องใช่ผมสลับนะ แต่ตอนนี้ก็ได้หลายเพลงแล้วบางคน ผมพยายามขึ้นให้สูงนะครับไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวได้ต้องฝึกผมมีก็คือพี่เจฟซื้อกีตาร์ให้ครับ อันนั้นก็คือซิงมาก สิง ซึ้ง ซึ้ง มันไม่ต่อ อ๋อซึ้ง ซึ้งมาก ก็คือตอนนั้นน่ะคือกีตาร์ผมมันแบบมันกดยากอะไรเงี้ยคือบ่นมานานแล้วแล้วอยู่ดีๆพี่เจมส์เขาก็โทรมา บอกเฮ้ยเดี๋ยวมีกีตาร์ไปส่งเกินไปอ่ะคือตอนนั้นคือแบบซึ้งมากแล้วก็แบบได้มาคือเล่นทั้งวันเลยทั้งคืนอะไรเงี้ยไม่นอนอ่ะแล้วแบบขอบคุณมากจริงๆครับ มันคือแค่รู้สึกว่าคือเคยเห็นบางคนเล่นกีตาร์ตัวเนี้ยครั้งแรกคือตอนที่ออดิชั่นแล้วรู้สึกว่าน้องอ่ะตัวบาร์โค้ดอ่ะมันมีความสามารถเกินกว่านี้แล้ว รู้สึกว่าควรจะมีของที่มันเหมาะสมกับเสียงของบาร์โค้ดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยซื้อให้ ขอบคุณค่ะ คุณเจฟเชิงของเจฟจะเป็นแบบเชิง emotional support มากกว่าที่แบบว่าแค่รู้สึกว่าแบบบาร์โค้ดเป็นตัวของตัวเองในโมเมนต์ที่เรารู้สึกกำลังเครียดมากๆแล้วพอเห็นน้องเรารู้สึกว่ามันก็แบบมันก็แค่นั้นไม่หว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอะไรอย่างนี้ที่มันแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่ารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบอยู่กับโมเมนต์ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบรู้สึก enjoy กับโมเมนต์ได้มากขึ้น เราเชื่อว่าแบบทุกเมืองที่เราไปจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เสมอ ได้ กับคนที่เราก็คือคนที่แสดงก็คือพวกเราเนี่ย เซอร์ไพรส์กับพวกเราเองจริงๆทุกโชว์อะเวลาเราไปแต่ละเมืองแต่ละที่ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลยนะฮะก็มีเซอร์ไพรส์ทุกที่ ครับเตรียมดู รอติดตาม รอติดตามที่ตอนพี่เจมส์แล้วกันครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ